ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้เราจะพามาดูรถเกี่ยวนะครับแล้วรถเกี่ยวไปประเดิมนะครับนี่ครับทุกคนสวยไหมครับเรื่องนะครับผมฟังเสียงครับเสียงอย่างเพราะนะครับผมเป็นเพชรเจริญการช่างนะครับอันนี้เป็นสมาชิกใหม่ของเรานะครับจะพาเกี่ยวข้าวด้านหน้านะครับอันอื่นเลยเราต้องกางอุ้มก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะกางร่มด้วยนะครับผมร้อนแดดนะครับผมเสียงแต่ครับผมมาตรฐานออกครับสมจริงมากครับผมเสียงยาวไปแล้ว
โอเคครับแล้วก็เกี่ยวกันจะเสร็จแล้วครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมเราจะเอารถเราขึ้นไปเทข้าวกันนะครับผมดูครับทุกคนในนามีแต่รอยแตกครับผมสมจริงจัดครับผมนี่โคตรสวยครับผมมีรอยล้อด้วยครับสมจริงจัดครับผมจริงจัดๆเลยครับผมอาจจะพูดติดพันกันบ้างนะครับผมหลังจากห่างหายกันไปนานมากผมก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับผมอืมสวยจัดนะครับผมนี่แล้วก็เอาท่อส่งออกมาครับผมอันนี้เราจะไปเอารถนะครับผมนี่ยินแรกของเรานะครับผมเออนี่มาแล้วครับผมนี่ส่งข้าวครับขึ้นรถก่อนนะครับผมอ่านี่ครับสวยจัดเลยครับผมเก็บอันนี้ก่อนลมครับสำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม